หัวเลยคนละคนเสียสำหรับคนอยากมีเพลงคนกระโหลกด้วยลงกันแล้วมาแล้วน้องๆว่าไงครับเต้นหน้าแล้วรีบเล่นแล้วกลับไปทำงานบ้านนะเ